หนึ่งสองแอคชั่น เพื่อป่าให้ลืมโลก EP 3 น้ำตกของไพบูลย์ครับอะไรวะ เพื่อนกูมันเลี้ยวดีอย่างเงี้ยเพื่อนกู ได้เอาตาไปทำตาเทียน พอขาดปุ๊บตัดเป็นทับสี่กำลังจะเอาไปจ่ามาโคตรเอาบอกเลย